สวัสดีครับรายวิชาการสร้าง Virtual Reality หรือ VR บทการจัดการ VR Content ประเภทวิดีโอและ Picture 360 องศา VR 360 องศา Content เป็นรูปแบบของข้อมูลที่เก็บจากกล้อง 360 องศา ซึ่งเราสามารถที่จะใส่คอนเทนต์ต่างๆ เหล่านี้ในโมบายแพลตฟอร์มหรือตัวกล้อง Goggle ที่เราจะสามารถใช้งานได้ผ่านตัวแว่นที่ต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งตัว VR 360 องศานั้นก็จะมีลักษณะนะครับเป็นการเก็บรวบรวมภาพในลักษณะของรูปทรงสเฟียร์หรือรูปทรงกลมนั่นเองนะครับซึ่งภาพต่างๆจะใช้ในการยืดนะครับวิดีโอต่างๆที่ได้เข้ามาในระบบก็จะถูกยืดออกนะครับซึ่งทำให้สอดคล้องกับมุมมองต่างๆที่สายตาจะได้รับนะครับก็คือลักษณะของความกว้างความยาวนะครับความสูงจะถูกยืดออกเป็น360 องศานะครับก็เหมือนกับว่าเราไปยืมอยู่ใจกลางของทรงกลมที่มีลักษณะที่เป็นภาพทรงกลมนะครับห่อหุ้มเราไว้อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับก็ทำให้ผู้ใช้งานมีความรู้สึกได้ถึงว่าการไปยืนณจุดนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับมันเป็นลักษณะของเพียงแค่ภาพหรือวิดีโอที่ยืดออกคลุมตัวผู้ใช้งานอยู่นั่นเองนะครับการใช้งานนะครับตัวคอนเทนต์ที่เป็น VR 360นะครับซึ่งเราจะเก็บได้จากตัวกล้องที่เป็นกล้อง360 องศาซึ่งกล้อง360 องศาก็จะมีอยู่หลากหลายรูปแบบมากๆเลยซึ่งในปัจจุบันนี้ราคาก็จะมีต่างๆกันไปตั้งแต่ราคาหลักพันจนถึงราคาหลักล้านซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความสามารถและก็สเปคที่ทางผู้ใช้ต้องการว่าจะเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆออกมาเป็นข้อมูลที่มีความละเอียดมากน้อยแค่ไหนมีความเร็วมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการใช้งานทางด้านภาพและวิดีโอนะครับซึ่งการใช้งานภาพและวิดีโอนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีการใช้ memory มีการใช้CPU หนักอยู่นะครับซึ่งเราก็จะใช้ตามที่เราต้องการนะครับก็คือเราต้องการออกแบบไว้ก่อนว่าเราจะใช้ต้องการทำระบบประมาณไหนนั่นเองนะครับเราก็จะเลือกตัวฮาร์ดแวร์ที่เราใช้งานได้ถูกต้องนะครับซึ่งการที่เมื่อเราได้ภาพนะครับ360 องศามาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะของของกล้องนะครับโดยทั่วๆไปถ้าหากว่าเราใช้กล้องที่เป็นกล้องมือสมัครเล่นนะครับของ VR เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะได้ออกมาเป็นภาพ2ภาพซึ่งเป็นภาพซึ่งมีลักษณะที่เป็นกลมๆอย่างที่เห็นนะครับก็คือมันจะเป็นลักษณะของ2ตานะครับก็คือได้ภาพมาจากกล้อง2ตัวนั่นเองนะครับก็คือด้านซ้ายตัวหนึ่งและด้านขวาตัวหนึ่งจากนั้นแล้วค่อยเอาซอฟต์แวร์มาเมิร์จภาพทั้ง2เข้าด้วยกันนะครับโดยการผ่านอัลกอริทึมนะครับในการคำนวณให้ภาพ2ภาพนี้ถูกเมิร์จเข้าด้วยกันแล้วก็จะทำให้เป็นทรงกลมอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัว VR Image หรือว่า VR Picture 360นั่นเองนะครับซึ่งลักษณะของการนำไปใช้ของตัว Image หรือ Picture 360นั้นนะครับจึงส่วนใหญ่ที่นิยมกันก็คือจะใช้ในการถ่ายทอดนะครับหรือว่าเก็บภาพลักษณะของสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนะครับโดยปกติแล้วก็จะใช้ในการถ่ายภาพที่ค่อนข้างที่จะยึดเป็นสแตติกนะครับก็คือเป็นภาพวิวทิวทัศน์ซึ่งไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนะครับอย่างเช่นตัวอย่างเช่นในห้องนี้นะครับหรือว่าบางครั้งเขาก็จะใช้ในการทำภาพ360หรือว่าเป็น VR ซึ่งใช้ในโครงการบ้านจัดสรรหรืออะไรพวกนี้นะครับก็คือจะถ่ายภาพห้องซึ่งเป็นห้องเปล่าๆห้องโล่งๆโดยที่ไม่มีสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในนั้นนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามีสิ่งเคลื่อนไหวในนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกได้ว่า
ทำไมสิ่งที่เคลื่อนไหวมันไม่เคลื่อนไหวนั่นเองนะครับส่วน VR นะครับตัววิดีโอ360นะครับก็คือเอเราจะนำเอากล้องตัวนั้นนะครับที่เราใช้งานในขั้นต้นที่เราดูกันนะครับก็คือเราจะเอากล้องเหล่านั้นมาเก็บเป็นภาพวิดีโอแทนที่จะเป็นภาพนิ่งๆนะครับก็คือการใช้งานของการใช้งานเก็บภาพของกล้องก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันต้องใช้ทรัพยากรแล้วก็ CPU นะครับเมมโมรีต่างๆในกล้องค่อนข้างที่จะมากทำให้กล้องที่จะสามารถถ่ายทำเป็น VR วิดีโอ360ได้อย่างชัดเจนนั้นค่อนข้างจะต้องมีประสิทธิภาพและก็มีราคาสูงนะครับซึ่งตัวกล้อง360ที่ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยการถ่ายวิดีโอเป็น360เนี่ยจะนิยมกันสำหรับเหตุการณ์ที่มีการเคลื่อนที่มีการเคลื่อนไหวนะครับอย่างเช่นในตัวอย่างที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นตัวการถ่าย VR 360ซึ่งเป็นลักษณะของการแข่งรถนะครับมีการเคลื่อนที่ของตัวผู้เล่นนะครับหรือว่าตัวผู้ใช้งานซึ่งจริงๆแล้วนะครับตัวกล้องตัวที่เราสามารถที่จะใช้งานเก็บภาพ360ที่เป็นวิดีโอเนี่ยนะครับเราก็จะติดไปกับตัวรถนะครับที่ทำการเก็บข้อมูลอยู่นะครับหรือในกรณีอีกกรณีหนึ่งนะครับอย่างด้านขวามือนะครับเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลนะครับของใต้ทะเลนะครับมีปลาแหวกว่ายรอบๆนะครับก็คืออันนี้ก็จะสามารถที่จะเห็นการเคลื่อนไหวนะครับปลาก็จะไม่อยู่ว่ายอยู่นิ่งๆอยู่กับที่ปลาก็จะว่ายไปว่ายมาอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเก็บข้อมูลใต้ทะเลนะครับซึ่งลักษณะของการใช้กล้อง VR นะครับก็จะมี housing ซึ่งสามารถที่จะนำเอากล้อง360ลงไปถ่ายใต้น้ำได้ด้วยนะครับเมื่อทำการถ่ายภาพมานะครับโดยปกติแล้วกล้องที่เป็นกล้อง360นะครับซึ่งเป็นระดับทั่วไปนะครับจะให้ภาพออกมาเป็น2ภาพด้วยกันนะครับซึ่งภาพ2ภาพนั้นนะครับจะต้องถูกถ่ายออกมาจากกล้องที่อยู่ทางด้านคนละฝั่งกันนะครับกล้องตัวหนึ่งอยู่ทางด้านซ้ายกล้องตัวหนึ่งก็จะอยู่ทางด้านขวาจากนั้นแล้วค่อยนำเอาภาพที่ได้จากกล้องทั้งสองข้างมาเมิร์จเข้าด้วยกันนะครับลักษณะของการถ่ายภาพมานะครับภาพดิบๆมานะครับของภาพการที่เรานำเอาภาพ2ภาพมาเมิร์จกันนะครับภาพดิบที่เราได้มาตอนแรกสุดก็จะเป็นอย่างด้านซ้ายมือนะครับก็คือจะเป็นรูปของภาพทางด้านกล้องซ้ายและกล้องขวาและเห็นอย่างเป็นรูปกลมๆเลยนะครับกลมๆเลยคือจะมีลักษณะของขอบสีดำๆอยู่รอบๆด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าพอเข้าซอฟต์แวร์ทำการแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นมีลักษณะคล้ายกับทางด้านภาพทางด้านขวามือนะครับก็คือภาพก็จะถูก merge ติดกันนะครับแล้วก็มีการยืดออกนะครับยืดออกเราจะสามารถที่จะมองเห็นภาพได้ทั้งหมดนะครับก็คือจากซ้ายสุดไปขวาสุดแล้วก็จะมาบรรจบกันนะครับตรงกลางนั่นเองลักษณะของการใส่ VR นะครับ360ในภาพนะครับหรือในวิดีโอก็ตามนะครับเราสามารถที่จะใส่ลิงก์นะครับต่างๆลงไปได้นะครับในเรื่องของข้อมูลต่างๆที่จะป๊อปอัพขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะใส่ลิงก์ในส่วนของการที่เราจะเข้าไปนะครับในอีกซีนหนึ่งหรือว่าเปลี่ยนสถานที่ไปวาร์ปไปนู่นวาร์ปไปนี่นะครับหรือว่าเราจะให้ป๊อปอัพขึ้นมาว่าเป็นข้อมูลเสริมหรือเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ตัวซอฟต์แวร์ทั่วๆไปนะครับอย่างเช่นนะครับในตัวอย่างนี้นะครับก็คือจะเป็นการใส่ลิงก์ให้ต่างๆนะครับลิงก์ต่างๆให้กับตัว VR ซึ่งในตัว VR เองนะครับก็พ
พอมันแสดงผลออกมาในจุดต่างๆที่เราทำการมองไปก็จะทำการลิงก์ไปยังที่จุดใดๆที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้นนะครับในที่นี้จะใช้นะครับในตัวอย่างนี้ก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า thinglink.com นะครับ thinglink.com ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับในการใส่จุดเชื่อมโยงนะครับตัว VR เข้าด้วยกันหรือว่านะครับในการใส่ปุ่มหรือชาร์ตควบคุมต่างๆนะครับสามารถสั่งการได้ด้วยการชี้พอยเตอร์ลงไปนะครับอย่างตัวอย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของตัวที่เป็นวิดีโอแล้วก็ภาพนะครับขึ้นไปแล้วก็สามารถที่จะวาร์ปหรือว่ามีการเปลี่ยนซีนไปนะครับว่าจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับไม่ว่าจะไปจากจุดนี้ไปวิดีโอหรือว่าจากจุดนี้ไปภาพนิ่งเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ pointer นะครับที่ใช้การชี้ไปที่ตำแหน่งนะครับที่เป็นกรอบที่เราต้องการที่จะลิงก์ไปจากนั้นภายใน2 วินาทีมันก็จะทำการเปลี่ยนซีนหรือว่าเปิดลิงก์ใหม่ขึ้นมานะครับเราจะรู้สึกว่ามีการลักษณะของการเคลื่อนที่ก็คือเราจะรู้สึกว่ามันจะวาร์ปไปอีกที่หนึ่งนั่นเองนะครับตัว VR Remote Control นะครับก็สำหรับใช้ในการติดต่อกับตัว Mobile Device นะครับก็จะเชื่อมต่อกันด้วย Bluetooth นะครับคือโดยปกติแล้วตัว Mobile Device นะครับก็เวลาที่มันอยู่ตรงหน้าเรานะครับก็คือมันเข้ามาบรรจุอยู่ในตัว Goggle เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไม่มีทางที่จะไปสัมผัสหน้าจอมันได้เพราะเนื่องจากว่าหน้าจอมันอยู่ติดกับในตาของเราเลยนะครับมันอยู่ภายใน Goggle อีกทีนึงดังนั้นนะครับการควบคุมหรือคอนโทรลใดๆเราก็ควรจะต้องใช้ตัวโมบายนะครับก็คือตัวบลูทูธนะครับเป็นตัวรีโมทคอนโทรลนะครับก็คือเราสามารถที่จะควบคุมสั่งการต่างๆนะครับในระบบ VR นะครับด้วยรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับก็สามารถเชื่อมโยงกับบลูทูธได้นะครับโดยที่ไม่ต้องต่อสายนะครับในการใส่พื้นหลังให้กับ VR 360นะครับเป็นการปิดไม่ให้เห็นขาตั้งกล้องนั่นเองนะครับลักษณะของการปิดไม่ให้เห็นขาตั้งกล้องก็คือว่าถ้าหากว่าเราต้องการทำให้มันเป็นเหลี่ยมหรือมุมนะครับต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ตัว Adobe Premiere นะครับหรือว่าตัว Photoshop สำหรับตัวVR 360ที่เป็น Picture นะครับหรือ Image ก็ตามแต่ถ้าหากว่าเป็นตัว VR นะครับซึ่งเป็นวิดีโอ360เราก็ต้องใช้ Premiere นะครับในการที่เราจะเอาโลโก้ต่างๆที่จะมาวางไว้ที่พื้นนะครับก็คือปิดขาตั้งกล้องนั่นเองนะครับก็จะสามารถที่จะมีรายละเอียดในการปิดลงไปนะครับถ้าหากว่าอย่างตัวอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับเวลาที่เรารันจริงๆแล้วนะครับตัวโลโก้ที่ปิดขาตั้งกล้องตัวนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแต่ถ้าหากว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะเป็นวงกลมนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวขาตั้งกล้องเนี่ยเวลาเรามองลงไปที่พื้นเนี่ยมันก็จะเป็นวงกลมนะครับแต่ว่าเวลาที่เราใช้ตัวPhotoshop นะครับเราก็จะตัดภาพด้านล่างออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดานะครับตรงนี้ก็จะสามารถทำให้เป็นการปกปิดขาตั้งกล้องแล้วก็ใส่โลโก้ได้ไปในตัวด้วยนะครับ